สวัสดีครับผู้ร่วมศึกษาธรรมทุกท่านวันนี้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากเบื้องบนสวรรค์บารมีธรรมพระบรรพจารย์ด้วยความเมตตาของรองธรรมอธิการด้วยความทุกข์ยากของผู้นำสายธรรมด้วยการสนับสนุนส่งเสริมจากอาจารย์ชี้แนะทุกท่านต้องขอบคุณผู้แนะนำรับรองที่นำพาผู้น้อยเข้าสู่ประตูธรรมสำนึกบุญคุณบรรพชนคุณพ่อคุณแม่ที่ให้กายสังขารวันนี้ได้พึ่งรัศมีธรรมจากผู้ร่วมศึกษาธรรมทุกท่านที่มีโอกาสมาร่วมศึกษาธรรมกันครั้งหนึ่งครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่15สิงหาคมพุทธศักราช2554ครับวันนี้หัวข้อที่เราจะนำมาร่วมศึกษากันก็คือบวชจิตการบวชจิตนั้นเป็นอย่างไรนะครับก็มีอีกคนมากมายนะครับที่ยังไม่เข้าใจพอพูดถึงเรื่องบวชจิตก็จะงงกันไปตามกันนะครับเราจะเห็นเกี่ยวกับเรื่องการบวชทางร่างกายนะครับก็คือการบวชพระบวชชีบวชเณรอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับนั่นคือสิ่งที่เรามองเห็นกันอยู่ทั่วไปนะครับซึ่งผู้ศึกษาธรรมส่วนใหญ่นั้นที่ศึกษาในทางพุทธศาสนาก็จะเชื่อมั่นว่าผู้ที่จะบรรลุธรรมหรือจะสำเร็จธรรมได้นั้นจะต้องบวชเพราะฉะนั้นแต่จริงๆและความหมายของการบวชนั้นคืออย่างไรเราจะต้องทำความเข้าใจให้ดีมิฉะนั้นการบำเพ็ญธรรมปฏิบัติธรรมก็จะเกิดข้อขัดแย้งแล้วก็ข้อโต้แย้งในใจของเราทั้งในใจแล้วก็ทั้งภายนอกด้วยนะครับก็ทำให้เราอาจจะหมดกำลังใจคิดว่าวันนี้เราไม่สามารถที่จะไปบวชแสดงว่าเราก็ไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมหรือสำเร็จธรรมได้อย่างนั้นหรือนะครับวันนี้เราทุกคนได้รับรู้วิถีอนุตตรธรรมซึ่งเป็นวิถีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์พุทธเจ้าทั้งหลายในอดีตไม่ว่าจะศาสนาใดก็ตามทรงได้ตรัสรู้และวันนี้พระเจ้าทรงตรัสรู้ในไตรรัตน์สามประการแล้วก็ได้ทรงถ่ายทอดส่งต่อให้กับพระบรรพจารย์แต่ละรุ่นลงมานะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นการถ่ายทอดอย่างกว้างขวางนะครับให้เราได้รู้ถึงจิตญาณเดิมของเราได้รู้จุดสถิตของจิตญาณได้รู้ใจของเราว่าอยู่ที่ไหนเพราะปัญหาทั้งหมดในการที่ทำให้เราตกสู่การเวียนว่ายตายเกิดนั้นก็เพราะใจของเรานั้นไม่สงบคือใจของเราผิดปกติไปนั่นเองพูดง่ายๆว่าใจของเรานั้นมันไม่ได้ตั้งมั่นนิ่งสงบอยู่ที่ของมันอยู่นะครับใจของมันนั้นเคลื่อนคล้อยไปตามสภาวะอารมณ์ที่ผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายนะครับจึงทำให้ใจนั้นไม่ได้ตั้งมั่นไม่สงบนิ่งอย่างแท้จริงเหมือนที่เคยเป็นนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าเมื่อจิตของเราไม่สงบไม่ตั้งมั่นเราจึงต้องทำให้จิตของเราหรือใจของเรานั้นสงบลงนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงต้องรู้ที่ตั้งหรือศูนย์กลางของจิตที่แท้จริงนะครับมิฉะนั้นแล้วการวางจิตวางใจลงไปนั้นก็จะไม่สงบอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นจุดญาณทวารนั้นเป็นจุดสำคัญซึ่งจุดนี้นั้นเป็นสิ่งที่อริยเจ้าทั้งหลายก็ทรงตรัสรู้แล้วก็รู้แจ้งแต่ด้วยการเวลานั้นในอดีตยังไม่สามารถที่จะสืบทอดบอกต่ออย่างกว้างขวางเหมือนปัจจุบันนี้นะครับถึงแม้ปัจจุบันนี้จะมีการถ่ายทอดอย่างกว้างขวางก็ตามแต่ก็ยังมีบุคคลอีกมากมายผู้บำเพ็ญอีกมากมายที่ยังไม่เข้าใจถึงการบำเพ็ญที่แท้จริงหรือการบวชที่แท้จริงการบวชความหมายก็ลักษณะเดียวกับการบำเพ็ญก็คือเราจะทำยังไงให้เรากลับคืนสู่สภาวะเดิมเพราะฉะนั้นการบำเพ็ญหรือการบวชนั้นเพื่อทำให้เรากลับคืนสู่สภาวะเดิมแท้นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงต้องรู้ว่าสภาวะเดิมของจิตญาณของเรานั้นเดิมทีเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราศึกษาคัมภีร์เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆทั้งหลายเราจึงได้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วจิตใจของเรานั้นจะต้องสงบนิ่งตั้งมั่นอยู่ที่จุดญาณทวารนี้เสมอก็คือพูดง่ายๆมีสติรู้นะครับมีสมาธิตั้งมั่นปัญญาจึงก่อเกิดทุกสิ่งทุกอย่างจึงจะดำเนินไปตามกระแสแห่งธรรมได้อย่างปกติ แต่วันนี้ด้วยเพราะว่าเราไม่สามารถเก็บจิตเก็บใจของเราให้มันสงบตั้งมั่น
เราจึงยังมีทุกข์ยังมีกิเลสตัณหาความโลภโกรธหลงต่างๆทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นมันลุมเร้ามันทำให้จิตใจของเรารู้สึกว่าไม่เป็นปกติเพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไรนะครับเมื่อเรารู้จุดนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการบวชก็คือการที่เรานำใจนำจิตของเราที่มันฟุ้งซ่านไปเนี่ยกลับคืนมากลับคืนมาที่จุดนี้นะครับเพราะนั้นก็คือการย้อนมองส่องตนนั่นเองแต่การย้อนมองส่องตนนี้จะทำอย่างไรนี่คือสิ่งที่ผู้บำเพ็ญศึกษาทั้งหลายจะต้องศึกษาให้ละเอียดศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้การปฏิบัติจึงจะเกิดผลการบำเพ็ญถึงจะสามารถเข้าถึงสภาวะของจิตญาณได้อย่างแท้จริงแล้วก็จะมองเห็นถึงความเป็นจริงซึ่งตรงนั้นจะเป็นคำตอบให้กับตัวเราหรือผู้บำเพ็ญนั้นๆได้ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นการบวชนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องบวชที่กายแต่ถ้าทำได้2 อย่างก็เป็นสิ่งที่ดีก็ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยของแต่ละคนว่าแต่ละคนนั้นมีภาระหน้าที่อะไรหรือเปล่าอย่างไรคนที่ไม่มีภาระหน้าที่อะไรแล้วก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตได้ทั้ง2 ทางก็คือบำเพ็ญทั้งกายแล้วก็บำเพ็ญทั้งจิตก็คือพูดง่ายๆก็บวชทั้งกายและบวชทั้งจิตแต่ที่สำคัญเราจะสำเร็จธรรมหรือไม่นั้นไม่ได้อยู่ที่กายนะครับแต่สำคัญนั้นอยู่ที่จิตของเราต่างหากว่าวันนี้เราได้บวชจิตเราได้บำเพ็ญจิตหรือเปล่านะครับการที่เราบวชกายก็เพื่อที่จะปกป้องกายสังขารของเรานั้นไม่ไปกระทำในสิ่งที่ผิดบาปให้มันมีกรอบมีศีลเพื่อทำให้เรานั้นค่อยๆโน้มนำจิตใจของเรานั้นกลับคืนสู่ภาวะความเป็นปกตินะครับโดยอาศัยศีลพระวินัยต่างๆพุทธระเบียบต่างๆนั้นมาเป็นกรอบมาเป็นแนวแต่ที่สำคัญที่สุดใจของเราจะต้องกลับคืนสู่สภาวะนั้นก็คือกลับคืนสู่ใจกลางเดิมนั่นเองนะครับเพราะนั้นจริงๆแล้วปัญหามันอยู่ที่ว่าเราอยู่ที่ไหนก็ตามเราจะมีชีวิตเป็นอย่างไรก็ตามเราจะเป็นหญิงเป็นชายจะร่ำรวยยากจนจะเกิดในประเทศไหนก็ตามในพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์หรือทุรกันดารก็ตามหากว่าเรารู้และก็เข้าใจถึงการบำเพ็ญที่แท้จริงและก็ได้รับรู้ถึงจิตญาณตนแล้วเราก็สามารถบำเพ็ญปฏิบัติหรือบวชจิตของเราได้ทุกที่ทุกเวลาครับก็คือเราสามารถที่จะเก็บจิตเก็บใจย้อนมองส่องตนของเรากลับมาที่จุดนี้เสมอได้นะครับเพื่อที่จะให้จิตมันเกิดสมาธิก็เกิดสติรู้เกิดสมาธิเกิดปัญญาตรงนั้นนะครับเพราะนั้นทุกคนทุกแห่งจึงเป็นที่ที่เราสามารถที่จะบำเพ็ญและก็สามารถที่จะบวชได้เราก็ยังสามารถทำหน้าที่ของเราไม่ว่าเราจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกทำหน้าที่ในการงานอะไรก็ตามเราก็สามารถที่จะบวชจิตหรือบำเพ็ญจิตของเราได้ทั้งสิ้นครับเพราะฉะนั้นทุกๆคนสามารถทำได้นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่ความมุ่งมั่นตั้งใจหลายคนบอกว่าเมื่อมันมีเรื่องราวมันมีสิ่งต่างๆมารุมเร้าแล้วอย่างนี้จะทำยังไงให้มันจิตสงบแน่นอนมันเป็นสิ่งที่ไม่ง่ายในการเริ่มต้นเพราะฉะนั้นเราจะต้องอาศัยความศรัทธามุ่งมั่นมหาปณิธานที่ยิ่งใหญ่มากพอที่จะผลักดันที่จะให้เรานั้นบำเพ็ญปฏิบัติไปสู่เป้าหมายของความหลุดพ้นตรงนี้ซึ่งเรายังดำเนินชีวิตเหมือนปุถุชนธรรมดาทั่วๆไปนะครับนั่นคือสิ่งที่ทุกคนต้องการแน่นอนแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันจะค่อยๆปรับตัวของมันเองเมื่อใจของเราค่อยๆเข้าสู่สภาวะธรรมเดิมตรงนั้นนะครับเพราะนั้นเราอย่าเพิ่งเกิดความคิดกังวลแล้วก็กลัวว่ามันยากมันทำไม่ได้โอ้โหมันไม่ง่ายเลยนะครับเพราะนั้นขอให้เราคิดบวกไว้ก่อนเพราะนั้นทุกคนมีโอกาสที่จะทำได้อยู่ที่ว่าเราจะให้โอกาสตัวเองไหมสำคัญตรงนี้ครับเราจะให้ตัวโอกาสของตัวเองนั้นแค่ไหนนะครับเพราะนั้นตัวเราเท่านั้นที่จะเป็นผู้จัดวาง
เรื่องราวสิ่งต่างๆนะครับหรือความมุ่งมั่นตั้งใจที่เราจะบำเพ็ญเพราะฉะนั้นการบำเพ็ญจิตหรือการบวชจิตนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องเตือนตัวเองอยู่เสมอเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันเป็นเรื่องของตัวเราจะให้คนอื่นมาคอยตักเตือนมาคอยตอกย้ำเราอยู่เสมอก็ไม่ได้นะครับเพราะนั้นสื่อต่างๆหนังสือธรรมะต่างๆบุคคลต่างๆก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คอยช่วยตอกย้ำเราในบางขณะเท่านั้นเองนะแต่ที่สำคัญเรานั้นอาจจะต้องหมั่นเตือนตัวเองนะเพราะสิ่งต่างๆที่อยู่ภายนอกนั้นไม่ได้อยู่กับเราหรือไม่สามารถที่จะมาเตือนเราได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราต้องหาวิธีการที่จะเตือนตัวเองบอกตัวเองว่าเราจะต้องรีบเก็บจิตใจของเรากลับมาแล้วล่ะเราจะปล่อยให้จิตใจของเราฟุ้งซ่านไปอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงแรกๆใหม่ๆในการฝึกฝนมันก็ยากหน่อยกว่ามันจะสงบหรือไอความคิดปรุงแต่งความคิดฟุ้งซ่านต่างๆเนี่ยมันก็ยังไม่หายไปหรือมันยังมีมากเกินจึงทำให้ใจของเรายังสงบลงไม่ได้อย่างแท้จริงเพราะนั้นขอให้เราเชื่อมั่นว่าจุดนี้คือจุดเดียวคือหนทางเดียวที่จะนำพาเราพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงได้แล้วเราก็จะมุ่งมั่นฝึกฝนบำเพ็ญปฏิบัติมันจนถึงที่สุดเมื่อเราบำเพ็ญปฏิบัติบวชจิตของเราอยู่เสมอเราก็จะเห็นผลเรื่อยๆเราฝึกมากเท่าไหร่ผลนั้นก็จะเห็นได้ชัดมากเท่านั้นเพราะนั้นจะต้องอดทนจะต้องภาคเพียรพยายามอย่างถึงที่สุดเราจะท้อเราจะล้าไม่ได้นะครับวันนี้ผู้น้อยก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนมีโอกาสก็ร่วมสนทนาร่วมศึกษากันได้ตลอดครับวันนี้ก็ร่วมศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการบวชจิตเพียงเท่านี้ขอให้ผู้บำเพ็ญทั้งหลายนั้นจงมุ่งมั่นตั้งใจฝึกฝนจิตญาณตนเก็บจิตใจของเราย้อนมองส่องตนกลับมาที่จุดญาณทวารเสมอมีสติรู้ตั้งมั่นสมาธิเกิดกลางใจปัญญาก็ก่อเกิดการดำเนินชีวิตจึงมองเห็นถึงความเป็นจริงได้ครับสวัสดีครับ